สวัสดีค่ะคุณเพื่อนทุกท่านวันนี้พบกับแพรเซี่ยงไฮ้นะคะแพรเซี่ยงไฮ้หรือคุณนายตื่นสายนะคะคุณเพื่อนเป็นพืชดอกล้มลุกนะคะในวงผักเบี้ยลำต้นและใบอวบน้ำมีดอกหลายสีนะคะนี่ดอกหลายสีนี่คือตอนกลางวันนะคะกลางวันเรามาถ่ายแล้วก็ยุบไปนี่คือดอกตอนเช้านะคะอันนี้คือตอนเย็นๆแล้วนะคะมาบ้านตอนกลางวันบ่ายๆนะคะบ่ายๆเย็นๆนะคะช่วงบ่ายสามนะคะเพื่อนยุบแล้วนะคะยุบแล้วก็คือเข้าบานตอนเช้าๆนะคะตอนเช้าๆมีแดดนะคะ9 โมง10 โมงเขาเริ่มบานแล้วคุณนายตื่นสายนะคะลำต้นและใบอวบน้ำมีดอกหลายสีมีถิ่นกำเนิดในประเทศอาร์เจนตินาทางใต้ของประเทศบราซิลและประเทศอุรุกวัยแพเซียงไฮ้ยังมีชื่อพื้นเมืองอีกอย่างหนึ่งนะคะดอกผักเบี้ยนะคะแดงสวรรค์และผักเบี้ยฝรั่งนะคะแพเซียงไฮ้นะคะแล้วก็คุณนายตื่นสายนะคะก็จะหน้าตาคล้ายๆกันนะคะแล้วก็ออกดอกสีเหมือนกันนะคะชมพูสีโอรสนะคะสีส้มสีชมพูอ่อนชมพูบานเย็นนะคะแล้วก็สีขาวนะคะเพื่อนกิ่งเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะกิ่งก็จะหักกิ่งไปช้ำนะคะเป็นวิธีปลูกนะคะแล้วก็ดูแลนะคะแพเซียงไฮ้เป็นไม้ที่ชอบแดดและน้ำมากนะคะชอบดินร่วนปนทรายสามารถนำกิ่งปักชำลงได้เลยนะคะรดน้ำวันละ1 ครั้งนะคะและควรปลูกในที่มีแสงแดดส่องถึงหรือปลูกกลางแจ้งได้เลยนะคะขยายพันธุ์ได้เลยนะคะขยายพันธุ์ง่ายนะคะเพื่อนๆเอาไปปักชำได้เลยลงดินก็เกิดเลยนะเกิดแล้วก็เกาะเกิดดอกเลยนะคะเพื่อนๆส่วนสรรพคุณนะคะแพเซียงไฮ้นะคะสรรพคุณแพเซียงไฮ้หรือคุณนายตื่นสายนะคะส่วนมอยาพื้นบ้านในที่อื่นๆนิยมนำทั้งต้นมาต้มน้ำดื่มนะคะแล้วก็แก้ช้ำในได้ทำให้เลือดลมเดินสะดวกแก้เจ็บคอนะคะคอบวมใช้ภายนอกรักษาฝีแผลบาดแผลนะคะมีดบาดนะคะไฟลวกนะคะลมพิษผื่นคันแมลงสัตว์กัดต่อยใบกินรักษาเลือดออกตามรายฟันนะคะในประเทศจีนใช้คุณนายตื่นสายเป็นส่วนประกอบในตำรับยารักษามะเร็งด้วยนะคะประโยชน์คุณนายตื่นสายหรือแพเซียงไฮ้นะคะประโยชน์ของเขาก็ปลูกคุณนายตื่นสายนี่ปลูกเป็นไม้ดอกนะคะไม้ดอกไม้ประดับนะคะแปลงจัดสวนสวนหลังบ้านหน้าบ้านนะคะอาคารบ้านเรือนนะคะเพื่อนๆหรือเราจะปลูกเป็นพืชคลุมดินแทนหญ้าก็ได้นะคะถอนหญ้าออกแล้วก็ปลูกนะคะเพื่อนๆก็จะได้สวยงามด้วยนะคะแล้วก็หญ้าก็ไม่เกิดนะคะเพราะว่าเราดูแลรักษาดีนะคะเพื่อนๆขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะขอบคุณดอกไม้สวยๆจากบ้านน้องฝนนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณข้อมูลด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ